ผู้ชมถามกันเข้ามาเยอะมากๆปลาคาร์บอดินเป็นยังไงบ้างแล้วพ่อจอยไปแล้วไปแล้วไปแล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะน้องหนูสวัสดีครับ YouTube พบกับคุณพ่อจอยนะครับลมแรงนิดนึงนะผู้ชมฉะนั้นถ้าเกิดมีเสียงรบกวนยังไงก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆมีผู้ชมหลายท่านเลยนะครับคอมเมนต์มาสอบถามมานะครับบอกว่าปลาคาร์ฟที่พ่อจอยกับพี่เจมเอาไปเลี้ยงเอาไปลงไว้ที่บ่อดินอ่ะอยากให้อัปเดตมาหน่อยมันเป็นยังไงแล้วบ้างมันโตขึ้นมาหรือยังคือผมจะบอกว่าไม่ใช่แค่ผู้ชมไม่ใช่แค่ผู้ชมที่อยากรู้ผมเองก็อยากรู้พี่เจมยิ่งหนักเลยอ่ะพี่เจมคือแบบอยากรู้มากแต่คราวนี้เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูนะครับคือปลาในบ่อไอ้คือน้ำในบ่อเนี่ยยังเยอะอยู่เลยผู้ชมแต่คราวนี้อ่ะผู้ชมขอมาเราสองคนพ่อลูกพยายามเต็มที่แล้วลากตุงตื้นๆนะครับเพื่อที่จะได้ปลาสักตัวหนึ่งก็ยังดีอ่ะมาผู้ชมได้เปรียบเทียบได้ดูกันว่าปลาคาร์ฟที่เอามาเลี้ยงในบ่อดินเนี่ยมันโตเร็วจริงไหมก็ผลเป็นอย่างที่เห็นนะครับแบบนี้ถือว่าโตเร็วไหมผู้ชมไม่รู้แบบนี้เรียกว่าโตเร็วไหมเรียกว่าสีสวยสีสดหรือเปล่านะครับนี่สัดส่วนด้านบนนะครับลองเทียบกับขนาดมือของพี่เจมส์ดูนะครับผมจะไม่สามารถให้ถ่ายคลิปให้ผู้ชมได้ชมกันนานๆได้นะครับเพราะว่าผมไม่ได้เตรียมตัวที่จะปลาขึ้นมาก็เลยไม่ได้เอากระมังไปด้วยนะครับฉะนั้นเดี๋ยวต้องรีบถ่ายแล้วก็รีบปล่อยน้องลงน้ำเลยนะครับผู้ชมสามารถไปดูคลิปย้อนหลังก็ได้นะครับว่าน้องตัวโตขึ้นหรือเปล่านะครับต้องเปรียบเทียบกับคลิปที่ผมเลือกปลาส่วนหนึ่งมาลงที่บ่อดินนะครับเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ที่มุมบนขวานะครับหรือผู้ชมสามารถคลิกดูได้ที่คอมเมนต์นะครับเจอกันนะหนูน้อยนะตอนนี้ก็ให้น้องไปเติบโตต่อกันครับสภาพน้ำของบ่อ ก็ปัจจุบันก็ประมาณนี้ครับผู้ชมน้ำยังเยอะอยู่ครับปีนี้น้ำไม่ค่อยลดแล้วก็มีฝนตกลงมาบ้างนะครับทำให้น้ำยังเยอะมากครับไม่สามารถลากปลาได้ตอนนี้นะครับแต่ว่าผมกับพี่เจมไม่ลืมสัญญาแน่นอนครับผู้ชมเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าน้องๆจะเป็นยังไงนะครับประมาณนี้นะผู้ชมเป็นคลิปสั้นๆเดี๋ยวคลิปยาวๆรอให้น้ำมันน้อยกว่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมกับพี่เจมจะไปลากขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับทั้งบ่อเลยแล้วดูกันว่าพัฒนาการของปลาคาร์ฟที่เอาไปลงบ่อดินจะตัวโตตัวใหญ่อย่างที่ใจเราต้องการหรือเปล่าเหมือนอย่างที่ชาวญี่ปุ่นเขาทำกันหรือเปล่านี่ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับสำหรับช่องน้องใหม่ขวัญใจใหม่ๆเจอกันคลิปหน้าผู้ชมอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับสวัสดีเด้อเด้อจะเด้อบ๊ายบาย